นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องนกยูงผู้จองหองการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าที่สวยงามแห่งหนึ่งเหล่าสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในป่าแห่งนี้มีนกยูงตัวหนึ่งมันถือดีว่าตัวมันมีรูปลักษณ์และขนที่สวยงามกว่าเหล่าสัตว์ทุกตัวในป่านี้ ในแต่ละวันนกยูงจะเดินอวดรูปลักษณ์ของมันไปตามที่ต่างๆในป่าแล้วพูดกับสัตว์ต่างๆว่ามันนั้นงดงามที่สุดวันหนึ่งมันเดินผ่านบ่อน้ำและเห็นกบกำลังร้องเพลงอยู่บนใบบัวมันหัวเราะเยาะพร้อมกับบอกว่าเจ้ากบผู้หน้าตาอัปลักษณ์แม้แต่เสียงร้องก็ยังอัปลักษณ์ไปด้วย เจ้ากบรู้ดีว่านกยูงมีนิสัยอย่างไร มันไม่ใส่ใจและยังคงร้องเพลงต่อไปอย่างมีความสุข เมื่อเยาะเย้ยเจ้ากบไม่สำเร็จ นกยูงจึงได้แต่เดินหนีออกมา เมื่อเดินต่อมา มันพบกับเต่าตัวหนึ่งกำลังกินใบไม้อยู่ มันพูดเยาะเย้ยว่าเจ้าเต่าอัปลักษณ์ต้องแบกกระดองแข็งๆแถมยังมีขาสั้นน่าเกลียด เจ้าเต่าไม่ใส่ใจเช่นกัน มันไม่สนใจนกยูงและกินใบไม้ต่อไปด้วยความอร่อย เมื่อไม่มีใครสนใจคำพูดของมัน เจ้านกยูงจึงจากไปอย่างหงุดหงิด แต่มันก็ยังคงเดินอวดโฉมและพูดจาโอ้อวดถึงความงดงามของมันภายในป่านั้นอยู่เสมอ ต่อมาไม่นานเกิดพายุลูกใหญ่พัดกระหน่ำป่าทำให้ต้นไม้ใบหญ้าและผลไม้เสียหายเป็นจำนวนมาก เมื่อป่าไม้เสียหายพืชพันธุ์ถูกทำลายจากพายุสัตว์ป่าจำนวนมากจึงมีปัญหาในการหาอาหารนกยูงเองก็มีปัญหาในการหาอาหารเช่นกันมันออกหาอาหารแต่ไม่พบอะไรที่กินได้เลย มันเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าด้วยความหิว ตอนนี้มันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว มันรู้สึกหิวเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมันเดินมาเจอกับพุ่มไม้ขนาดเล็ก มีผลไม้ลูกเล็กๆสีแดงสดน่ากิน มันดีใจมากและกำลังจะเข้าไปกินผลไม้สีแดงนั้นด้วยความหิว ทันใดนั้นก็มีใครบางคนส่งเสียงดังขึ้นมาเตือนมันให้หยุด เมื่อมันหันกลับไปมองก็พบกับกระรอกน้อยตัวหนึ่งพยายามห้ามไม่ให้มันกินผลไม้นี้กระรอกน้อยบอกมันว่าผลไม้นี้มีพิษกินเข้าไปอาจเป็นผลเสียกับร่างกาย แต่นกยูงไม่เชื่อ มันมองกระรอกน้อยอย่างดูถูกและพูดว่ากระรอกน้อยอยากกินผลไม้นี้เสียเอง ผลไม้สีแดงสดน่ากินแบบนี้จะมีพิษได้อย่างไร แล้วนกยูงก็กินผลไม้อย่างหิวโหย โดยไม่สนใจคำเตือนของกระรอกน้อยที่พยายามห้ามมันด้วยความเป็นห่วง หลังจากกินผลไม้จนอิ่มแล้ว นกยูงเข้าไปนอนในถ้ำด้วยความเหนื่อยล้า มันรู้สึกอ่อนเพลียไปทั่วร่างกายและหลับไปอย่างรวดเร็ว ในเช้าวันต่อมาเมื่อนกยูงตื่นขึ้นก็พบว่าบัดนี้ขนอันสวยงามที่มันแสนภูมิใจนักหนาได้ร่วงออกจากตัวมันมากองอยู่บนพื้นถ้ำจนหมด มันตกใจรีบวิ่งออกไปดูเงาสะท้อนของตัวเองที่ลำธารเมื่อเห็นภาพเงาสะท้อนมันก็พบว่าตอนนี้มันกลายเป็นเพียงนกตัวหนึ่งที่มีแต่หนังไม่มีขนสักเส้นอยู่บนร่างกายและดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก มันร้องไห้เสียใจพลางคิดว่าต้องเป็นเพราะผลไม้ที่มันกินเข้าไปทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ มันรู้สึกเสียใจมากขึ้นกว่าเดิมที่มันไม่สนใจคำเตือนของกระรอกน้อยเหล่าสัตว์ป่าที่พากันมากินน้ำที่ลำธารเมื่อเห็นนกยูงต่างพากันหัวเราะบางตัวก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่านกยูงเป็นอะไร แต่นกยูงรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก มันรีบวิ่งกลับไปที่ถ้ำอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงถ้ำมันนอนร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ตอนนี้มันไม่เหลือความภาคภูมิใจอะไรอีกแล้ว ไม่มีขนที่สวยงาม มันก็เป็นเพียงนกที่น่าเกลียดตัวหนึ่งเท่านั้น กระรอกน้อยเห็นนกยูงวิ่งจากมาด้วยความเสียใจ และเห็นมันร้องไห้อย่างหนัก จึงเข้ามาปลอบด้วยความเป็นห่วง กระรอกน้อยให้กำลังใจว่าอีกไม่นานขนของนกยูงก็จะงอกใหม่ มันจะกลับไปสวยเหมือนเดิมได้อย่างแน่นอน นกยูงมองกระรอกน้อยด้วยความซาบซึ้งใจ มันเคยพูดจาไม่ดีใส่กระรอกน้อยหลายครั้ง แต่กระรอกน้อยก็ยังเป็นห่วงมัน ตอนนี้มันรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมากกับการกระทำที่ผ่านมาของตนเอง ตลอดระยะเวลาที่รอให้ขนใหม่งอกขึ้นมานั้น มันเดินออกไปขอโทษกับสัตว์ต่างๆที่มันเคยพูดจาไม่ดี พลางสำนึกในการกระทำของตนเอง เมื่อเวลาผ่านไป ขนของนกยูงได้งอกขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มันกลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้ว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ตอนนี้มันรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักชื่นชมส่วนที่ดีของเหล่าเพื่อนๆสัตว์ป่าที่อยู่รอบตัว เหล่าสัตว์ป่าไม่ได้ถือโทษกับการกระทำในอดีตของนกยูง สัตว์ทุกตัวต่างให้อภัย ทำให้นกยูงซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เหล่าสัตว์ป่าจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนับแต่นั้นเป็นต้นมา